ในคืน15 ค่ำภายใต้แสงจันทร์เต็มดวงณถนนหมายเลข11ที่มุ่งหน้าสู่ดอยขุนตาลตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกขาวหนาทึบทำให้สายตาของคนขับรถแทบไม่อาจมองเห็นทางข้างหน้าแต่ด้วยภารกิจที่เร่งรีบเขาจึงต้องฝืนขับรถบรรทุกคันใหญ่วิ่งฝ่าสายหมอกไปเท่าแก่รับงานอะไรมาวะเนี่ยถึงขนาดห้ามหยุดพักกันเลยแต่ก็เอาเถอะแลกกับเงินพิเศษกับได้พักยาวๆมันก็คุ้มแล้ววะบนตัวรถบรรทุกนั้นถูกผูกติดด้วยตู้คอนเทนเนอร์เหล็กสีดำสนิทดูไกลๆก็เหมือนกับโลงศพยักษ์เคลื่อนที่ตู้นั้นไม่มีแม้แต่สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายบ่งบอกใดๆว่าภายในเก็บซ่อนสิ่งใดไว้ทำให้ตู้เหล็กนั้นดูน่าสงสัยและน่าหวาดหวั่นมากขึ้นแต่ทันใดนั้นก็เหมือนกับมีอะไรกระแทกกับตู้คอนเทนเนอร์เสียงดังโครมใหญ่ทำให้คนขับสะดุ้งเฮือกรีบหักพวงมาลัยด้วยความตกใจจึงทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำโอ้ยเจ็บไปหมดเลยโว้ยคนขับรถหันไปดูสภาพรถของตนพร้อมกับบ่นพึมพำไปด้วยแต่เมื่อเหลือบตาดูที่ตู้คอนเทนเนอร์ความเจ็บปวดทั้งหมดก็หายไปแทนที่มาด้วยความหวาดกลัวแทนบ้านะสิงโตนี่เราขนสิงโตมาเหรอเนี่ยแล้วทำไมตัวมันถึงได้ใหญ่แบบนี้วะแต่ยังไม่ทันที่คนขับรถจะวิ่งหนีสิงโตตัวใหญ่กระจ่องเขม็งมาที่เหยื่อในตาของมันนั้นกระจายไปด้วยสีเขียวเหลืองแสงก่อนจะกำรามก้องพร้อมกระโจนเข้ามาอยู่ตรงหน้าชายคนนั้นไม่นะช่วยด้วยชายคนนั้นพยายามที่จะวิ่งหนีแต่ทว่าสิงโตก็กระโจนเข้ามาขย้ำทันทีหลังจากนั้นมันก็วิ่งหนีเข้าป่ารกทึบข้างทางไปบนถนนสาย11ในตอนนี้เหลือเพียงร่องรอยเล็บยาวคลูดไปตามพื้นปูนและคราบเลือดแดงสดที่ค่อยๆซึมลงสู่พื้นดินท่ามกลางความเงียบที่ชวนให้สงสัยว่าใครกันจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของสิงโตผีตัวนี้ภายในห้องทำงานลับของสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งชายชราหัวหน้าทีมกำลังหัวเสียเพราะได้รับรายงานว่าสัตว์ทดลองที่ทางสถาบันทุ่มทุนสร้างเพื่อใช้เป็นอาวุธนั้นได้สูญหายไปแล้วเรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ยังทำให้พลาดมานี่จัดการมันทันใดนั้นนางมานีทหารรับจ้างประจำศูนย์วิจัยก็ชักปืนพกสั้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วเสียงปืนดังสะท้อนกล้องตามมาด้วยร่างของชายหนุ่มที่เพิ่งวิ่งเข้ามารายงานข่าวล้มลงไปกองกับพื้นดวงตาของเขายังคงเบิกโพลงด้วยความตกใจก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆแน่นิ่งไปดีมากมานีที่เหลือเจ้าก็พาทีมไปจับมันกลับมารับทราบค่ะณป่าดอยแม่ทาหากมองไปบนยอดไม้สูงก็จะพบกับห้างไม้ที่ถูกคัดขึ้นมาอย่างง่ายๆและบนห้างนั้นก็มีนายพลานไว้กลางคนกำลังนั่งถือปืนแก๊ปเก่าๆพร้อมกับเล็งไปที่ซากกวางที่วางเอาไว้เพื่อล่อเสือหรือว่าหมีที่หลงเข้ามาติดกับเฮ้ยสงสัยวันนี้ถ้าจะไม่ได้เรื่องนั่งมาตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าไม่มีวี่แววว่าจะมีตัวอะไรเข้ามากินเหยื่อเลยแต่ทันใดนั้นกลิ่นสาบสางก็ลอยเข้ามาเตะจมูกพลานบุญและบริเวณพุ่มไม้ที่ใกล้กับเหยื่อที่วางล่อเอาไว้นั้นก็สั่นไหวผิดปกติพลานบุญจึงเล็งปืนไปที่พุ่มไม้นั้นแล้วก็ลั่นไกออกไปเสียงปืนดังสนั่นลั่นป่าตามมาด้วยเสียงโหยหวนจนพลานบุญถึงกับหน้าซีดรีบปีนลงจากห้างด้วยความล้นลานเพื่อตรงไปยังจุดที่เสียงนั้นดังขึ้นเ
พียงครู่เดียวก็เห็นร่างหนึ่งนอนแน่นิ่งเลือดแดงๆค่อยๆไหลซึมออกมาเฮ้ยสวยแล้วไงดันไปยิงโดนคนเข้าเอ็งเป็นอะไรมากไหมวะข้าขอโทษเจอตัวจนได้เล่นเอาทีมข้าตายเกลี้ยงนี่ถ้าข้าประมาทเพียงนิดเดียวข้าก็คงตามพวกมันไปแล้วว่าแต่บาดเจ็บขนาดนี้ยังมีแรงหนีอีกไปกลับไปกับข้าเดี๋ยวก่อนนางหนูนี่มันเรื่องอะไรกันแต่ทันใดนั้นนางมานีก็หันปากกระบอกปืนมายังพรานบุญพร้อมกับเอ่ยเบาๆด้วยน้ำเสียงเลือดเย็นไม่ใช่เรื่องของมึงเพียงแค่ช่วงเวลาอึดใจนั้นพรานบุญก็นึกคำบริกรรมคาถาขึ้นในใจอย่างชำนาญพระนเรศอยู่เบื้องซ้ายพระนารายณ์อยู่เบื้องขวาหนุมานอยู่หน้าอิสวาสุศัตรูจังงังปลายันติหลังจากพรานบุญสำรวมจิตบริกรรมคาถาจบก็เป่าพลวดไปทางนางมานีทำให้ทุกอย่างแข็งค้างเหมือนกับการเวลานั้นหยุดหมุนไปชั่วขณะไปรีบหนีก่อนคาถาข้าหยุดมันเอาไว้ไม่ได้นานไม่ท่านไปเถอะข้าไม่อยากให้ท่านต้องมาเดือดร้อนด้วยพูดอะไรแบบนั้นไหนๆก็ร่วมชะตาเดียวกันแล้วอย่างน้อยก็หลบไปรักษาแผลก่อนค่อยว่ากันชายคนนั้นทำท่าคิดสักครู่ก่อนที่จะยอมกัดฟันลุกขึ้นหนีไปกับพรานบุญหลังจากนั้นไม่นานคาถาของพรานบุญก็ค่อยๆคลายลงทำให้นางมานีเริ่มที่จะขยับตัวได้อีกครั้งนี่มันอะไรกันสมัยนี้ยังมีผู้ใช้วิชาอาคมได้อยู่อีกอย่างนั้นเหรอแต่ถ้าจะหนีจากข้านั้นมันไม่ง่ายแบบนี้หรอกนางมานีก้มลงสำรวจรอยเลือดที่พื้นก่อนที่จะค่อยๆถือปืนกระชับแล้วตามรอยเลือดนั้นไปด้วยสีหน้าเย็นชาค่ำคืนนั้นหมอกหนาลอยคลอเคลียไปทั่วชายป่าเสียงจักจั่นร้องระงมราวกับกำลังเตือนภัยบางอย่างพรานบุญนั่งพยุงชายปริศนาที่บาดเจ็บอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ดวงจันทร์เพิ่งโผล่พ้นขอบเขาแสงสีเงินสาดส่องผ่านพุ่มไม้ลงมาอาบทั่วพื้นดินทันใดนั้นร่างของชายปริศนาก็เริ่มสั่นเทิมเสียงคลางต่ำหลุดออกมาจากลำคอกล้ามเนื้อเขาโป่งพองผิดลูกกระดูกลั่นดังกรอบแกรบอย่างน่าสยดสยองข้าไม่ใช่คนธรรมดาทุกครั้งที่พระจันทร์ขึ้นข้าจะควบคุมมันไม่ได้เพียงสิ้นคำผิวหนังของเขาแตกแยกออกเล็บแหลมคมยืดยาวดวงตาเลืองแสงสีเขียวอมน้ำเงินร่างมนุษย์ค่อยๆถูกกลืนไปด้วยขนหนาและกรามแหลมราวกระสุนกลืนกินจนกลายเป็นสิงโตผีล่างมือมาที่คำรามสถานลั่นป่าพรานบุญผงะถอยหัวใจเต้นแรงแทบทะลุอกนี่มันสิงโตไอ้หนุ่มนั่นกลายเป็นสิงโตนี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็นสิงโตผีก้าวกระชั้นเข้ามากรงเล็บยาวลากกับพื้นดินเป็นร่องลึกเสียงหอบหายใจเหมือนลมพายุส่วนพรานบุญก็ยกปืนขึ้นยิงทันทีในจังหวะที่สิงโตกระโจนเข้าใส่แต่ทว่ากระสุนกลับไม่ละคายผิวมันเลยแม้แต่น้อยนี่มันยิ่งกว่าเสือสมิงที่ข้าเคยเจออีกพรานบุญสะทบลั่นขณะที่มืออีกข้างก็รีบควักผงว่านศักดิ์สิทธิ์โรยลงพื้นเป็นวงคาถาก่อนจะตะโกนเสียงดังโอมสิทธิกาลิยะข้าขออัญเชิญเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าแดนที่สิงสถิตอยู่ณป่าแห่งนี้ขอจงโปรดช่วยลูกช้างด้วยเถิดทันใดนั้นเปลวเพลิงมหึมาล้าวทะเลไฟก็ปะทุขึ้นตรงหน้าระหว่างพรานบุญกับสิงโตผีปกติแล้วสัตว์ป่าทั้งหลายย่อมหวาดกลัวต่อไฟตามสัญชาตญาณแต่ทว่าสิงโตผีตัวนี้กลับก้าวผ่านทะลุเปลวเพลิงเข้ามาอย่างไม่สะทกสะท้านข
ขณะเดียวกันที่อีกด้านของป่านางมานีซึ่งตามรอยเลือดมานั้นก็ต้องชะงักเมื่อเจอกับเงาร่างแคละผอมโซปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้ามันคือผีกองกอยสิ่งต้องห้ามแห่งป่าลึกที่ชาวบ้านเล่าขานกันว่าคอยดูดกินเลือดจากปลายเท้าของมนุษย์ ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรใครขวางทางข้าก็ตายสถานเดียวน างมานีกราดกระสุนยิงไปทางผีกองกอยอย่างไม่ลังเลแต่ผีกองกอยนั้นก็กระโดดหลบไปมาอย่างรวดเร็วแน่นอนว่ากระสุนปืนธรรมดานั้นไม่อาจที่จะทำอันตรายผีกองกอยได้นางมานีจึงสะทบออกมาอย่างหัวเสียแล้วขว้างปืนทิ้งลงพื้นอย่างไม่ใยดีก่อนหันไปมองพระจันทร์ที่ลอยเด่นเหนือยอดไม้ช่วยไม่ได้ถึงเวลาต้องใช้ร่างนั้นแล้วเธอกระซิบเสียงแผ่วก่อนร่างกายเริ่มสั่นสะท้านกล้ามเนื้อค่อยๆโป่งพองกระดูกบิดเป็นเกลียวได้ยินเสียงดังกรอบแกรบอันน่าสะพรึงพริบตาต่อมาร่างบางของนางมานีก็ขยายขึ้นจนกลายเป็นลิงป่าร่างยักษ์ผิวหนังมันสีดำหนาเหมือนกับถูกเผาจากการทดลองใช่แล้วนางมานีก็เป็นมนุษย์ทดลองที่ทางสถาบันวิจัยนั้นสร้างขึ้นมาเช่นเดียวกันกับสิงโตผีพลานบุญหลบหลีกงเล็บของสิงโตผีอย่างทุลักทุเลมันพยายามกระโจนเข้าใส่ไม่หยุดหย่อนเปลวเพลิงที่กั้นไว้ไม่อาจหยุดมันได้พลานบุญเห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึกโดยมีสิงโตผีวิ่งไล่ตามมาติดๆนั่นกรดพระธุดงค์เรารอดแล้วโยมวิ่งกระหืดกระหอบมาเชียวกำลังหนีอะไรมาเหรอสิงโตครับพระคุณเจ้ามันเป็นสิงโตผีตัวเบ้อเริ่มเลยครับฮะโยมว่ากระไรนะสิงโตอย่างนั้นหรอที่ป่าดอยแม่ทาเนี่ยนะทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังก้องควบเข้ามาแล้วกับเสียงของฝูงวัวกระทิงพระธุดงค์หนุ่มรีบหันหน้าไปทางต้นเสียงก็เห็นสิงโตตัวใหญ่ยักษ์กำลังวิ่งเข้ามาไม่รอช้าท่านก็ได้รีบลุกขึ้นจากกรดแล้วก็วิ่งหนีจีวรปลิวออกไปทันทีโยมรออะไรล่ะไม่หนีละโยมพลานบุญอึ้งงันไปชั่วขณะเมื่อเห็นว่าที่พึ่งสุดท้ายกำลังทิ้งเขาไปเขาจึงรีบออกตัววิ่งตามไปอย่างสุดแรงโดยไม่แม้แต่จะคิดเหลียวหลังกลับไปดูในตอนนี้ทั้งคู่ได้วิ่งตีคู่กันมาติดๆและคุณเจ้าข้าว่าหนีขึ้นต้นไม้ก่อนดีกว่าข้าจะไล่มนต์พลางตาเอาไว้พลานบุญไล่คาถาพลางตาเสร็จสิ้นก็เล่งพาพระธุดงค์หนุ่มขึ้นไปซ่อนตัวบนห้างเก่าทั้งสองซุ่มอยู่ด้วยกันอย่างเงียบงันด้วยความกลัวสุดขีดเมื่อสิงโตผีวิ่งมาก็หยุดกึกตรงที่พลานบุญกับพระธุดงค์หายไปพร้อมกับก้มลงดมกลิ่นแต่ในขณะนั้นเองร่างอันใหญ่โตของลิงยักษ์ก็วิ่งเข้ามากระแทกจนสิงโตผีทลาไปกับพื้นโยมเอ๋ยนี่มันเรื่องราวอันใดกันแน่อาตมากำลังหลงเข้ามาในป่าหิมพานต์กระนั้นหรือเบาๆหน่อยอาตมาเอ้ยพระคุณเจ้าที่แน่ๆเราหาทางช่วยสิงโตตัวนั้นก่อนดีกว่าเรื่องอื่นถ้าเรารอดไปได้ค่อยอธิบายให้ฟังสิงโตผีนอนแน่นิ่งเพราะพิษสงจากแรงกระแทกอันมหาศาลของลิงป่ายักษ์ลิงป่ายักษ์ค่อยๆก้าวเข้าหาสิงโตผีพลางทุบอกตัวเองเสียงดังสนั่นก่อนจะชูกำปั้นมหึมาขึ้นสูงเตรียมทุบสิงโตผีให้แหลกคามือแต่แล้วเสียงสวดคาถาของพลานบุญก็ดังสะท้อนก้องออกมาพระนเรศอยู่เบื้องซ้ายพระนารายณ์อยู่เบื้องขวาหนุมานอยู่หน้าอิสวาสุสตูจังงังปลายันติแม้คาถาจะทำให้ลิงป่ายักษ์แข็งค้างไปชั่วขณะแต่พละกำลังอันมหาศาลของมันนั้นก็ฝืนต้านเอาไว้ได้
จนกระทั่งริมฝีปากเริ่มขยับแล้วเสียงคำรามเย็นเยียบก็ดังลอดออกมา หากเจ้าคลายคาถานี้ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้าเร็วเข้าคลายคาถาให้ข้าใช่จริงๆด้วยเสียงนี้เจ้าก็คือทหารคนนั้นที่จ้องจะเอาชีวิตข้าจงอยู่แบบนั้นไปเถอะข้าไม่มีวันคลายมนต์สะกดให้หรอกถึงแม้พลานบุญจะพูดไปแบบนั้นแต่ก็สำนึกอยู่ในใจเสมอว่าคาถาสะกดทับของตนนั้นอยู่ได้ไม่นานแต่ก็น่าจะเพียงพอให้สิงโตผีตัวนั้นรู้สึกตัวขึ้นมาได้และมันก็เป็นอย่างที่พลานบุญคิดจริงๆเพราะสิงโตผีค่อยๆขยับลุกขึ้นพร้อมกับขู่คำรามเสียงดังก้องจ้องมองมายังลิงปลายักษ์ด้วยสายตาอาฆาตไม่ข้ายอมแล้วไม่กรงเล็บของสิงโตผีกระแทกเข้าใส่ร่างลิงยักษ์เต็มแรงจนมันล้มหงายหลังลงกระแทกพื้นแต่ร่างอันใหญ่โตนั้นก็สลายกลับกลายเป็นนางมานีที่นอนแน่นิ่งสิงโตผีกำลังจะโจมตีซ้ำแต่ก็มีเสียงอันสงบเย็นของพระธุดงค์ดังก้องขึ้นมาโยมอย่าเข็นฆ่ากันอีกเลยนะอาตมาขอบิณฑบาตด้วยเศษเสี้ยวของจิตสำนึกความเป็นมนุษย์สิงโตผีจึงหยุดชะงักลงก่อนที่แสงแรกของลุงอรุณจะสาดต้องล่างพลิกกลับให้มันกลายเป็นชายหนุ่มดังเดิมเมื่อทั้งหมดลงมาพบกันชายหนุ่มก็ได้เปิดเผยความจริงทั้งหมดให้ฟังพระธุดงค์จึงได้ข้อสรุปว่าจะต้องฝึกสมาธิจิตเพื่อควบคุมร่างอสูรชายหนุ่มรับปากอย่างนอบน้อมและตัดสินใจออกธุดงค์ไปด้วยกันให้ตายเถอะหากข้านำเรื่องราวเหล่านี้ไปเล่าให้ใครฟังคงไม่มีใครเชื่อแน่ๆขณะที่สถาบันวิจัยที่สร้างอสูรเหล่านี้ขึ้นมาก็ต้องถูกทอดทิ้งให้ว่างเปล่าเพราะไม่สามารถสานต่อการทดลองได้อีกต่อไป